สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าจะสบายดีกันเนาะก็ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงลองวีคเอนของวอร์มนะคะคือที่มันเป็นลองวีคเอนเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดอีสเตอร์นะคะแล้วก็อีสเตอร์ก็คือวันจันทร์นี้วอร์มก็เลยคิดว่ามาวล็อกให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะคะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยวอร์มจะมาทำอะไรนะคะแล้วคือวอร์มเนี่ยจะได้ไปไอเกียด้วยถ้าใครไม่เคยติดตามวอร์มนะคือวอร์มเนี่ยเรียนปริญญาเอกอยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วคือแบบช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะวอร์มไปแลบตลอดเลยนะคะอันนี้ก็แบบเป็นสุดสัปดาห์ในที่แบบหายากมากเลยนะนี่ก็คือเอาท์ฟิตของวอร์มในวันนี้นะคะวอร์มก็ใส่แบบเป็นเทอร์โทเน็กแบบรัดรูปนะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นแบบปล่อยๆนิดนึงนะคะข้างล่างนะคะวอร์มก็ใส่เป็นกางเกงนะคะที่มีลายสแตรปสีดำอย่างนี้วอร์มคิดว่ามันสวยดีนะสำหรับนาฬิกานะคะวอร์มใส่ Daniel Wellington หน้าปัดสีขาวนะคะเป็นสีเงินคลาสสิกพิทีนะคะแล้วก็กำไรที่วอร์มใส่นะคะก็มาจากร้านวอร์มนะคะเป็นลาย Marble Stone นะคะใช่แล้วค่ะคือวอร์มเนี่ยมีร้านจิวเวลรี่เป็นของตัวเองนะคะคือร้านจิวเวลรี่ของวอร์มนะคะวอร์มทำเป็นแฮนด์เมดหมดเลยนะคะวอร์มจะลิงก์ร้านของวอร์มนะคะไว้ใน description box ข้างล่างนะคะคือวอร์มเนี่ยขายใน Etsy แล้วก็ขายใน IG นะคะถ้าใครสนใจ product จากร้านวอร์มนะคะก็ไป follow ที่ IG Sweet Memories NCL ได้นะคะแต่ก่อนที่วอร์มจะไปไอเกียนะคะวอร์มก็จะไปกินบรันช์กับคุณพ่อแล้วก็กับคริสก่อนนะคะWhat are you laughing at? Doing here today? Just wondering. Yeah. Just shopping around. Oh, it's virtual reality, so you can see like rooms, clothing stuff. You can try if you want. ที่นี่มี virtual reality ด้วยนี่ Can you see me? I hear you just. Are you saying hi? You can't hear me? There's nothing over there, you know. So yeah, I'm gonna high five the camera. They have fake bonsai ประเด็นหลักที่วอร์มมาที่ไอเกียนะเพื่อที่จะมาดูต้นไม้ปลอมมีต้นกระบองเพชรเต็มเลย Are they real? I think so. This one are real. I feel real. นี่ของจริงหมดเลยกำลังหาของปลอมอยู่ตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มแล้วนะคะคือวอร์มเนี่ยหลังจากกลับมาจากไอเกียวอร์มมีความรู้สึกว่าวอร์มตากฝนเยอะไปหน่อยแล้วแบบรู้สึกไม่สบายอะไรเงี้ยก็เลยพักนิดหน่อยนะคะคือวอร์มตั้งใจไปซื้อต้นไม้ปลอมเพราะว่าคือถ้าวอร์มซื้อต้นไม้จริงมาแล้วมาไว้ในห้องนอนเนี่ยวอร์มคิดว่าแสงมันไม่พอแน่นอนนะคะก็เลยซื้อต้นไม้ปลอมดีกว่ามาประดับห้องเนาะแต่คือสุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาเลยนะคะสักต้นหนึ่งแต่ว่าวอร์มได้อันนี้มาแทนนะคะเดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆให้ดูมันเป็น magnetic board นั่นเองนะคะคือวอร์มเนี่ยอยากได้มานานแล้วแหละคือพอตอนวอร์มไปเที่ยวหลายๆที่นะคะวอร์มก็จะซื้อแบบพวกแม่เหล็กของเมืองต่างๆอันนั้นมานะคะคือที่วอร์มแขวนไฟแบบสไตล์เฟรรี่ไลท์ไว้นะคือเพราะว่าวอร์มอยากจะเอามาติดบนผนังนะคะแต่คือวอร์มยังไม่รู้ว่าอยากจะติดยังไงนะวอร์มก็เลยแขวนไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่วอร์มซื้อมาจากไอเกียเนี่ยก็คือโต๊ะตัวนี้นะคะเป็นโต๊ะแบบสำหรับวางไว้บนเตียงนั่นเองนะคะเอามาวาง MacBook ของวอร์มเนี่ยแหละคือถ้าวางไว้บนเตียงโดยตรงเลยนะคะวอร์มมีความรู้สึกว่าวอร์มปวดคอนะคะก็เลยซื้อนี้มาดีกว่าจะได้ไม่ปวดคอปวดไหล่อะไรอย่างนี้นะคะวอร์มกะว่าเดี๋ยววอร์มก็คงแบบกินพาราอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปนอนนะคะแล้วก็กะว่าจะไปยิมตอนเช้าพรุ่งนี้ ค
กลับมาจากยิมแล้วนะคะแล้ววอร์มรู้สึกง่วงมากตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรคือก่อนที่จะไปยิมตอนเช้านะคะคือคริสเนี่ยเขามาเซอร์ไพรส์ที่บ้านแล้วก็เอาช็อกโกแลตไข่มาให้วอร์มนะคะช็อกโกแลตไข่นี้นะคะก็มาจากคุณพ่อคุณแม่คริสนะคะแต่ว่าคริสเนี่ยก็ซื้อมาอีกอันนึงนะคะใหญ่เบ้อเร่งเลยอยากบอกว่าใหญ่กว่าหน้าวอร์มอีกอะคริสซื้อมาให้เพราะว่าเป็นเทศกาลอีสเตอร์นะคะแล้วพ่อแม่คริสนะคะเขาก็ได้ชวนวอร์มไปกินดินเนอร์ที่บ้านเขานะคะเป็นแบบประมาณว่าซันเดย์ดินเนอร์ธรรมดาแหละไหนๆเขาซื้อแบบช็อกโกแลตไข่มาให้ใช่ไหมวอร์มก็คิดว่ากะจะทำเป็นแอปเปิลพายไปให้เขาแทนนะคะไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหมนะเพราะว่าวอร์มต้องทำเป็นแบบสไตล์กลูเตนฟรีนะคะเพราะว่าคุณแม่เขาเนี่ยแบบแพ้กลูเตนนะคะถ้าจำไม่ผิดนะก็คือวอร์มเนี่ยทำบลูเบอร์รี่พายครั้งหนึ่งก็คงจะคล้ายๆกันแหละแทนที่จะใส่บลูเบอร์รี่ก็ใส่แอปเปิลเนาะก็เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะมันเดย์นะคะคือตอนนี้เนี่ยวอร์มอยู่ในแลบนะวอร์มอยากจะมาทดลองอะไรนิดหน่อยก็เลยมาที่แลบนะคะแลบอัลเก้แลบสลายเนาะวอร์มมาติดตั้งถุงใส่แก๊สนะคะเพื่อที่จะมาดูว่าแบบแก๊สมันไหลไปในแต่ละอันเนี่ยเท่ากันไหมก็ถ้าไม่เท่ากันวอร์มก็ต้องปรับวาล์วใหม่นั่นเองนะคะคือเมื่อกี้วอร์มก็ลองทดลองดูลองเอาแก๊สใส่เข้าไปนะคะแล้วรู้สึกว่ามันดูโอเคนะแต่ว่าพอดีว่าวอร์มไม่ได้เอาเครื่องวัดมานะคะอยู่อีกตึกหนึ่งนะก็เลยแบบว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้เนาะมาช้อปปิ้งกันนะคะ พอดีว่าวอร์มกับคริสแบบอยากกินอาหารเกาหลีมากก็เลยมาซื้อของทำไปกินตอนเย็นนะคะ Oh this brand is from Thailand เท่าแก่น้อย Even though it's like in Chinese but it's actually it's actually Thai brand กิมจิแล้วก็กับ this one มัน look better เต้าหู้เกาหลีออกแดงอุ้ยนี่ค่ะก็คือคาเรียนฮอตพอตในสไตล์ของวอร์มกับคริสนะคะ Yes. Yes I'm playing on my phone. ผมก็ใส่มาม่าลงไปแทนนะคะแทนที่จะเป็นนูโดของเกาหลีแต่ว่าก็ ก็อร่อยเนาะ Is it delicious? Yeah, it's awesome. Yeah Good job คืออยากบอกว่าคีย์หลักก็คือน้ำจิ้มอันนี้นั่นเองนะคะคือพอดีว่าวอร์มได้พริกมาจากเพื่อนเกาหลีนะเพื่อนเกาหลีเขาทิ้งไว้ให้ก็เลยเอามาทำฮอตพอตซะเลยตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะทุกคนแล้ววอร์มก็อิ่มมากมายนะคะวอร์มก็ขอจบวิดีโอวล็อกไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้วอร์มด้วยนะคะให้วอร์มเรียนปริญญาเอกให้สำเร็จนั่นเองนะคะถ้าใครอยากติดตามวอร์มนะคะอย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็วอร์มเนี่ยทำเกี่ยวกับ beauty แล้วก็แฟชั่นด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทำน้อยหน่อยนะเพราะว่าเรียนหนักเหลือเกินวอร์มก็ขอสลบไปนอนแล้วกันนะคะบาย Yeah, I'll fight 'em all. It's more and more the